คืออันใหญ่มากค่ะอันใหญ่มากอันนี้อันนี้ตัดถ้าตัดเนี่ยเห็นปะไหนกันคะวันนี้เหรอวันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนอร่อยแถวอ่อนนุชเขาบอกว่าเด็ดเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันเด็ดแค่ไหนเพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเนี้ยรู้สึกว่าคนจะเยอะนะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าอร่อยจริงไหมนะทุกคนกันเลยคือลืมบอกไปว่าร้านนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวอ่อนนุชเนาะอยู่แถวอ่อนนุชนะฮะโอเคนะฮะโอ้มาแล้วนะครับทุกคนนี่เห็นเปล่านี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูชาชูนะฮะใหญ่ไหมหมูกรอบชาชูน่ากินมากเลยดูดิคืออันใหญ่มากค่ะอันใหญ่มากใช่ปะอันนี้อะไรกากหมูดูกากหมูนี่แบบมาให้เยอะมากดูดิอันนี้อะไรอันนี้เป็นถ้วยเล็กนะฮะแบบธรรมดาเล็กๆดูไซส์มินิน่ากินนะครับทุกคนเดี๋ยวตักไอ้นี่ใส่นะตักนี่ใส่นะตักแบบใส่ปึ๊บนี่เห็นปะตักใส่แบบเพราะว่ามันล้นมากดูดิตักใส่เลยนะตักใส่แบบต้องเกรงใจเลยฮะทุกคนต้องเกรงใจตักใส่เข้าไปเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่ตรงนี้นะฮะเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นะทุกคนเราต้องแล้วร้านนี้เขาบริการด้วยผักสดๆด้วยผักสดๆให้ทุกคนได้กินเราต้องปรุงให้ทุกคนปรุงแบบให้กินสองอันเลยนะต้องมีปลาส้มตานี่เป็นเกมไม่ดีซึ่งยังหยอกเลยชันเชื่อมากดูเส้นแล้วทุกคนดูหมูใหญ่มากชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่จริงๆใหญ่จนแบบทุกคนนะอร่อยแน่นอนนะมาพร้อมกับผักสดๆแต่เราจะกินกันให้ดูก็ได้เลยลองดูนะครับอร่อยนะต้องกินกับนี้เนาะอร่อยใบเบซิลหรือเรียกว่าโหระพาอร่อยมีลูกชิ้นมาเสิร์ฟเพิ่มครับน่ากินไหมมากเยอะ
เจ้านี่สุดยอด เกียงจ้า คุณเดินมาคุณเดินมาคุณเดินมาหาทำไม่ค่อยปวดทำหักมานะลงก็เสียงตกจริงแบบเบ้อสิวหนักนอกขนาดด้วยครับนี่ครับรับขนาดเด้อนี่นะร้านได้ด้วย ผักเขาดูสดเนาะ อนุษอะไรนะ ไม่รู้ชื่อซอยเหมือนกันรู้แต่เนี่ยลงสะพานมาปุ๊บถ้ามาจากปากซอยอ่อนนุชก็จะอยู่ซ้ายมือ ใครหิวเข้ามาได้ด้วยงอข้าวเส้นบะหลอกงอโจเด้อหนักใส่กากหมูหน่อยเลยงาต้นหวานมากเลยน้องเท่าไหร่ทำมากี่กันเต้สมมะได้ใบเหมือนงานนะแล้วพองอกนี่สมมะRất Kinh tôi kinh Bọc khảo nôn nôn hồng hồng Đó Khu nào mà thấy theo bọc khảo à Lắm Thật là lặng nàyถ้วย2ก็จะหมดแล้วถ้วยน้อย Thế nào Được thật Ê cà hủ đi Nói cay nào Ngọt à Đó Chân lưng hả? Bón lưng Không Bảng Đấy Muốn là đi làm hả? Đã cải thiên Nga được Ăn ngu mường đó Mua thời đó Khăn ngu Đi nhảy vào đi không Bye bye